ฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็ได้กลับมาพบกับกระแป่งชาแนลอีกแล้วนะก็จะพาทุกคนไปดูมิวสิกวิดีโอของเพลงประกอบละครของช่อง GMM Grammy นะจ้าบังเอิญรักที่ชื่อว่าเพลงไม่ว่าอะไร Wish This Love นะจ้าคือแบบว่าได้ดูเพลงนี้แล้วแบบอยากจะนำเสนอจริงๆเพราะว่าบทเพลงอ่ะมันน่ารักแล้วก็โดนใจกระแป่งมากๆที่สำคัญคือเพราะมากๆเลยอ่ะไปชมกันเลยจ้าปะดูสิคือจะบอกว่าเนื้อหาของมิวสิกวิดีโออ่ะมันไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าเพศหญิงเพศชายนะคือแบบทุกคนก็มีความรักได้เหมือนกันวิภาษาอังกฤษนะจ๊ะมันท่อนฮุกท่อนรักเลยอ่ะจริงไงจำความบังเอิญฟ้าตั้งใจคือจะบอกว่าเสียงเพลงอ่ะที่ขับร้องอ่ะมันเหมือนกับเสียงของนักร้องโต๋ศักดิ์สิทธิ์เนาะคือเพราะอ่ะรู้ใจว่าใครที่มาทำให้ความเงียบเหงาหายไปน่ารักเลยนะเนี่ยแล้วมาคอยเติมเติมรอยยิ้มให้โลกสดใสวันทุกวันมีความหมายเธอคือใครที่ใจเฝ้ารอยิ่งใกล้กับเธอเท่าไรยิ่งเจอกับความใจใครต่อใครคนใดก็มีสำคัญคือบทเพลงน่ารักมากฟังแล้วมีความรู้สึกว่าแบบไพเราะมีการจนนี้ใจเลยอ่ะอีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลเอามือจับเข็มขัดซ้อนท้ายรถแบบว่าคนที่ขับก็คือได้จับมือที่มันจับเอวดูน่ารักมากเลยอ่ะหายไปแค่มีเธออย่างเดิมตรงนี้ไม่ว่าจะวันไหนเจอเรื่องใดมีวันคือเป็นเพลงประกอบ The Series บังเอิญรักของเจ้าช่อง GMM Grammy 25บ่งบอกถึงความรักที่ได้แบบว่าความรักไม่เฉพาะเจาะจงมันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยฟังมิวสิกวิดีโอแล้วก็ดูซีรีส์เพลงของละครเพลงนี้แล้วมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเข้าไปติดตามของละครบังเอิญรักมากเลยอ่ะไปด้วยกันผ่านวันเวลาแค่เธอจับมือฉันและฉันนั้นจะไม่ปล่อยมันรักเราจะเป็นนิรันดร์นานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกันไม่ได้ใช้กราฟิกหรือว่าอะไรเยอะแยะเลยคือเอาคล้ายๆกับว่าเอาบทละครของบังเอิญรักเนี่ยเข้ามาสอดแทรกแล้วก็ประกอบกับเสียงเพลงที่นักร้องได้ขับร้องออกมาชื่อดิวอภิพงษ์เนี่ยมันทำให้ดูดีแล้วก็เสียงเพลงอภิขับร้องได้ไพเราะมากอ่ะสุดยอดน่ารักจริงๆต้องไปดูกันนะของดิวอรุณพงษ์บังเอิญรักเดอะซีรีส์ช่อง GMM Grammy ซึ่งจะบอกว่าเนื้อหาของเพลงอ่ะ
มันทําให้ชวนที่อยากที่จะเข้าไปดูละครทีวีของช่องนี้มากเพราะว่ามันดูน่ารักแล้วก็ความรักเนี่ยมันสื่อได้ออกมาได้ว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยและทุกเวลาความรักไม่จําเป็นต้องบอกด้วยปากของเราแต่มันสามารถที่จะสื่อออกมาด้วยการกระทำแล้วก็สายตาได้นะจ๊ะคืออยากจะให้ลองติดตามดูแล้วก็บทเพลงนี้นะที่ดิวอรุณพงษ์ได้ขับร้องมาเนี่ยยอดวิวทะลุล้านแล้วนะจ๊ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะฝากติดตามด้วยนะ Wish This Love บ๊ายบาย